คุณผู้ฟังเชื่อไหมครับว่าแม่น้ำที่ใหญ่ที่สุดสายหนึ่งของทวีปอเมริกาเหนือมิสซิสซิปปีเคยไหลย้อนกลับได้เดี๋ยวนะคะ ไหลย้อนคือแม่น้ำทั้งสายแบบกว้างกว่าถนนพระรามสี่ไหลกลับหลังนี่นะคะ ฟังดูเหมือนตำนานมากกว่าเรื่องจริงนะคะ ผมก็คิดแบบนั้นตอนแรกครับ แต่พออ่านเอกสารประวัติศาสตร์กับงานวิจัยของ USGS ขนลุกเลย เพราะมันไม่ใช่แค่เรื่องจริง มันเกิดขึ้นแบบ 2 ครั้ง 2 เหตุการณ์ด้วย โอ้โห แล้วมันเกิดขึ้นได้ยังไงคะ โลกกลับด้านเหรอ ไม่ต้องถึงขั้นครับ แต่โลกสั่นจนแทบกลับด้านจริงๆ เพราะนี่คือหนึ่งในแผ่นดินไหวที่รุนแรงที่สุดในประวัติศาสตร์สหรัฐ แผ่นดินไหวนิวมาดริด 1811 ถึง 1812 ในวันที่ 16 ธันวาคม 1811 เวลาตี 2 กว่าๆ ทั้งทวีปกำลังหลับสบาย อยู่ดีๆ พื้นดินก็สั่นจนคนตื่นกันทั้งเมือง แล้วคนตอนนั้นยังไม่รู้จักแผ่นดินไหวแบบเราสมัยนี้ด้วยใช่ไหมคะ ใช่ครับ เขาคิดว่ามันเป็นเสียงคำรามจากใต้พิภพ บางคนบอกว่ามีแสงวาบขึ้นมาจากพื้นดินเหมือนฟ้าแลบ แต่เกิดจากแรงบีบของหินควอตซ์ นักวิทย์เรียกว่า earthquake slides โอ้โห บรรยากาศเหมือนเปิดหนังภัยพิบัติเลยค่ะ ใช่ครับ และความพีคคือแรงสั่นนั้นส่งไปไกลถึงวอชิงตันดีซี ระฆังโบสถ์ที่บอสตันห่างไปหลายพันกิโลดังขึ้นเองด้วย ความลับอยู่ใต้ดินครับ บริเวณนิวมาดริดไม่ได้อยู่บนขอบแผ่นเปลือกโลกเหมือนไทย ญี่ปุ่น แคลิฟอร์เนีย แต่มันเป็นรอยแยกโบราณริวฟุตริฟที่เกิดเมื่อ 750 ล้านปีก่อน แล้วแตกไม่สำเร็จ เหมือนรอยร้าวที่ไม่เคยหายดีใช่ไหมคะ พอมีแรงสะสมก็ร้าวซ้ำง่าย เป๊ะเลยครับ แล้วเปลือกโลกแถบนี้เป็นแบบแผ่นเหล็กแข็ง เคลื่อนแผ่นดินไหวเลยเดินทางได้ไกลกว่าฝั่งแคลิฟอร์เนียที่เปรียบเหมือนกระจกแตกร้าว อธิบายง่ายมากค่ะ เข้าใจทันทีเลย ต้องแยกเป็น 2 เหตุการณ์ครับ ครั้งแรก 16 ธันวาคม 1811 ย้อนแค่ไม่กี่นาที ครั้งที่ 2 7 กุมภาพันธ์ 1812 ย้อนหลายชั่วโมง จนเรือถอยหลังขึ้นเหนือจริง 2 ครั้ง 2 แบบ อะไรเนี่ย เหมือนแม่น้ำมีโหมดปรับระดับเลยค่ะ ๆ ครั้งแรกคือคลื่นอ่างน้ำยักษ์ครับ เหมือนเราเขย่าอ่างอาบน้ำแรงๆ น้ำจะกระชอกไปอีกฝั่งใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ มันจะสวนไปสวนมา แม่น้ำมิสซิสซิปปีก็ถูกเขย่าแบบนั้นเลย แผ่นดินไหวทำให้พื้นท้องน้ำสั่นแรงมาก จนเกิดคลื่นสูงที่วิ่งทวนกระแสขึ้นไปทางเหนือ พยานบนฝั่งอย่างเอลิซาไบรอันเล่าว่ากระแสน้ำไหลย้อนประมาณไม่กี่นาที อันนี้คือไหลย้อนจริง แต่เป็นคลื่นไม่ใช่กระแสใช่ไหมคะ ใช่ครับ เป็นแบบชั่วครู่ แต่ในวันที่ 7 กุมภาพันธ์ 1812 สิ่งที่เกิดขึ้นคือของจริง น่ากลัวกว่านั้นเยอะครับ รอยเลื่อนริวฟุตฟอลดันพื้นท้องน้ำให้ยกตัวขึ้นหลายเมตร เหมือนมีเขื่อนหินยักษ์ผุดขึ้นกลางแม่น้ำในทันที แล้วน้ำที่ไหลมาจากทางเหนือคือ ตันครับ เหมือนปิดวาล์วน้ำใหญ่ทั้งสาย น้ำเลยสะสมตัวด้านหลังเขื่อน และต้องไหลย้อนกลับ พยานกลุ่มคนเรือบันทึกว่าเรือถูกพัดถอยหลังขึ้นไปทางเหนือหลายชั่วโมง อันนี้แบบแม่น้ำเปลี่ยนทิศจริง ๆ เลยค่ะ ไม่ใช่แค่ภาพลวงตา หลักฐานใหญ่ที่สุดคือริวฟุตเลคในรัฐเทนเนสซี ก่อนปี 1812 ไม่มีทะเลสาบนี้อยู่เลย พื้นดินบริเวณนั้นทรุดตัว 1.5 ถึง 6 เมตรในคืนแผ่นดินไหว แล้วน้ำจากแม่น้ำที่กำลังปั่นป่วน ก็ไหลเข้าไปเติมจนเป็นทะเลสาบถาวร ง่ายๆ คือ แผ่นดินยุบลงกลายเป็นอ่าง แล้วน้ำก็เข้ามาเอง ใช่ครับ และมันเกิดขึ้นภายในคืนเดียว ธรรมชาตินี้น่าเกรงขามจริง ๆ ค่ะ ฟังแล้วรู้สึกว่าเราตัวเล็กมากเลย มีรายงานหลายอย่างที่ฟังแล้วน่าขนลุกครับ เช่น แสงประหลาดพุ่งขึ้นจากพื้นดิน seismoluminescence เสียงคำรามใต้ดินเหมือนฟ้าร้อง ควันหมอกแปลกๆลอยขึ้นมาจากพื้นดิน งูโผล่ออกมาจากรูในฤดูหนาว นกฝูงใหญ่บินหนีอย่างสับสน ฟังเหมือนธรรมชาติพยายามเตือนล่วงหน้าเลยค่ะ แผ่นดินไหวนิวมาดริดทำให้พื้นที่รู้สึกแรงสั่นสะเทือนกว้างที่สุดในประวัติศาสตร์สหรัฐ กว้างกว่าแผ่นดินไหวขนาดเท่ากันในแคลิฟอร์เนียประมาณ 15-20 เท่า พลังส่งข้ามทวีปขนาดนั้น ไม่แปลกที่แม่น้ำจะไหลย้อนเลยค่ะ เขตนิวมาดริดยังไม่สงบครับ USGS ประเมินว่ามีโอกาส 7-10% ที่จะเกิดแผ่นดินไหวใหญ่ระดับ M7 ขึ้นอีกภายใน 50 ปี
แปลว่าเรื่องแม่น้ำไหลย้อนอาจไม่ได้เป็นปรากฏการณ์ครั้งเดียวในประวัติศาสตร์ใช่ไหมคะ ถ้าแผ่นดินไหวขนาดประมาณนั้นเกิดขึ้นอีก มีโอกาสเกิดคลื่นย้อนทิศ หรือการยกตัวของท้องแม่น้ำได้จริงครับ ฟังแล้วรู้สึกว่าประวัติศาสตร์ไม่ได้อยู่แค่ในหนังสือเลยค่ะ แต่ยังเป็นคำเตือนจากอดีต ให้เราเข้าใจธรรมชาติที่ทรงพลังมากๆ ถ้าคุณชอบเรื่องราวสนุกๆ ได้สาระเปิดมุมมองใหม่แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม Zero to Know ไว้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าค่ะ กับเรื่องเล่าที่สนุกกว่าที่คิดค่ะ จากศูนย์สู่รู้สนุกทุกคลิปค่ะ